แต่คุณหมอชัยแกไม่แผ่วอยู่คนเดียวเลยนะอย่างที่พี่สถาพรว่าไปนี่แหละแล้วก็เรื่องของสารอะฟลาท็อกซินเนี่ยคุณหมอชัยแกก็บอกนะเรื่องการลมยาเรื่องนู้นเรื่องนี้สารนี้มันจะหายไปภายในเวลาแค่1 เดือนอะไรทั้งหมดนี้คุณราเมศรัตนชเวงแกก็สวนคืนสิคุณราเมศรัตนชเวงสวนคุณชัยวัชรงค์เลยกับกรณีที่ออกมาตำหนิติเตียนคนที่ท้วงติงว่าข้าวค้างโกดัง10 ปีอะไรพวกเนี้ยเป็นวาทกรรมที่มุ่งหวังจะด้อยค่าข้าวคุณราเมศบอกผมเป็นคนหนึ่งที่ออกมาท้วงติงตั้งแต่แรกการตรวจสอบท้วงติงไม่มีเจตนาจะด้อยค่าข้าวเป็นการท้วงติงที่คำนึงถึงผลประโยชน์ของประชาชนและประเทศด้วยความเป็นห่วงสุขภาพพี่น้องประชาชนหากไม่มีการตรวจสอบคุณภาพข้าวให้ได้มาตรฐานก่อนเพราะข้อเท็จจริงที่เห็นชัดเจนว่าข้าวที่ค้างโกดัง10 ปีมีทั้งมอดรวมไปถึงการรมยาถึง100 กว่าครั้งและคนของรัฐบาลเองที่ไปหุงข้าวหลักฐานก็ออกมาจากการดำเนินการของรัฐบาลทั้งสิ้นคุณราเมศเลยบอกว่ากลับกันคุณชัยคุณบอกว่ามีการด้อยค่าเนี่ยคนที่ด้อยค่าก็คือคนของรัฐบาลนั่นแหละโฆษกรัฐบาลก็คือคุณนั่นแหละก็เป็นคนหนึ่งที่ด้อยค่าความคิดเห็นข้อท้วงติงที่เป็นห่วงประชาชนอย่างที่บอกทำตัวน้ำเต็มแก้วแต่ในแก้วมีแต่น้ำเน่าต้องหัดรับฟังเสียงสะท้อนบ้างสุดท้ายแล้วนายกรัฐมนตรีก็บอกเองว่าให้มีการตรวจคุณภาพข้าวถ้าไม่ปลอดภัยก็ไม่ขายสุดท้ายมันก็ต้องจบตรงจุดนี้แหละครับและเราก็ต้องตามว่ากระบวนการตรวจสอบเป็นอย่างไรใครเป็นคนตรวจสอบอย่าลืมว่าเรื่องนี้ประชาชนจับตาอยู่เพราะหากไม่ถูกต้องจะมีการกระทบในวงกว้างและกระทบต่อชื่อเสียงของข้าวไทยก็เนื้อเน้นนะฮะคือคุณชัยเองแกก็ยังยืนหยัดในคำพูดที่ว่าข้าวเน่าเป็นวาทกรรมใส่ร้ายรัฐบาลยิ่งลักษณ์เอาอย่างนี้ก็แล้วกันส่วนคนที่เคยบอกว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์จำนำข้าวแล้วมันมีแต่ข้าวเน่าข้าวอะไรนะข้าวสวมสิทธิ์ข้าวปลอมข้าวทิพย์เขาก็บอกว่าคุณลองกินดูไหมล่ะตัวคุณเองอ่ะเอาไปกินที่บ้านไหมเห็นน้ำซาวข้าวสีนั้นน่ะอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าสารเคมีเนี่ยมันคงไม่ได้อยู่ในนั้นนานหรอกแม้ว่านักวิทยาศาสตร์หลายคนนักวิชาการหลายคนก็บอกว่าสารตัวเนี้ยมันแทรกซึมอยู่แล้วต่อให้คุณซาวน้ำไป10 20 30 ครั้งสารตัวนี้มันก็ไม่ได้หายไปไหนความร้อน200 องศาก็ไม่สามารถทำให้อะฟลาท็อกซินสลายไปได้แล้วนี่แหละพอเป็นแบบนี้เนี่ยวันนี้คุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ให้สัมภาษณ์เนี่ยนะครับระหว่างลงพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีเนี่ยแหละนะครับบอกว่ากรณีหลายฝ่ายเรียกร้องเนี่ยให้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขตรวจสอบคุณภาพข้าว10 ปีในโครงการรับจำนำข้าวที่โกดังจังหวัดสุรินทร์ตนมีความรู้เรื่องข้าวเล็กน้อยแต่หากมีการเก็บข้าวไว้ในระยะเวลาหนึ่งผู้ประกอบการก็จะนำข้าวไปปรับปรุงคุณภาพโดยเครื่องเนี่ยนะครับที่มันเป็นการคัดเมล็ดข้าวคุณภาพต่ำออกและเก็บไว้เพียงเมล็ดข้าวดีก็จะทำให้กลายเป็นข้าวชั้น 1และดีที่สุดของกระทรวงพาณิชย์ควรนำข้าวไปตรวจแลบไปตรวจว่าส่วนเรื่องสีนั้นเนี่ยตนไม่มั่นใจเพราะความรู้น้อยแต่การรมยาในสมัยเด็กแม่ตนเป็นแม่ค้ารับซื้อพืชไร่ก็มีการรมยาเป็นปกติมิเช่นนั้นก็จะมีมอดหรือแมลงซึ่งส่วนตัวเห็นว่าสารเคมีดังกล่าวก็จะติดอยู่ไม่นานเมื่อถามว่าไม่จำเป็นต้องให้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ตรวจสอบใช่หรือไม่คุณสมศักดิ์บอกว่าอย่าไปพูดแบบนั้นเพราะกระทรวงพาณิชย์ต้องทำหนังสือส่งมาอย่างเป็นทางการไม่ใช่แอบเก็บตัวอย่างจากที่ต่างๆมาโดยไม่มีหลักฐานและเรื่องดังกล่าวต้องทำให้เป็นวิทยาศาสตร์และใช้ข้าวจากที่เดียวกันมาตรวจจากแลบที่เชื่อถือได้ซึ่งกระบวนการทางราชการไม่มีใครสามารถโกหกผลแลบได้ผลจะกระทบต่อชื่อเสียงคุณสมศักดิ์ยอมรับว่าตนเนี่ยยังไม่ทราบเพราะขณะนี้มีการส่งข้าวมาให้แลบตรวจคุณภาพข้าวแล้วหรือยังเนื่องจากตนเองไม่ได้ทำหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์แต่หากระทรวงพาณิชย์ก็ต้องร้องขอมาก็ตรวจสอบให้ได้เขาร้องมาแต่ตอนนี้ยังไม่ได้รับเรื่องนี้ครับส่วนเรื่องของการตรวจสอบเรื่องของภาพข้าวที่คุณภูมิธรรมแกไปเปิดโกดังที่สุรินทร์เนี่ยก็เป็นเรื่องเป็นราวเพิ่มเติมนะครับนอกจากการวางซ้อนกระสอบอย่างที่บอกว่ามันไม่ได้อยู่ในลักษณะของการเก็บแบบควบคุมอุณหภูมิควบคุมนู่นควบคุมนี่ตามหลักวิชาการเลยการวางซ้อนอย่างนี้กระสอบป่านยังพร้อมที่จะดูดความชื้นยังพร้อมที่จะเกิดเป็นเชื้อรายังพร้อมที่จะมีศัตรูพืชอย่างที่รองศาสตราจารย์พันธิพาได้ว่าเอาไว้กรณีของเอกสารหลักฐานการตรวจสอบก็เช่นกันคุณสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภานะครับและประธานกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภคของวุฒิสภาออกมาโพสต์ครับบอกว่ายิ่งตรวจสอบลึกยิ่งพบเงื่อนงำจำนำข้าว10 ปีไม่เน่าจริงๆหรือคุณสมชายบอกว่าไปดูครับว่ารายงานของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินที่มีหน้าที่เลยนะครับตรวจสอบการเก็บรักษาข้าวขององค์การคลังสินค้านั้น
ย่อมตรงไปตรงมาและน่าเชื่อถือที่สุด เพราะต้องออกตรวจสอบพื้นที่ทุกโกดังคลังเก็บข้าวจริงคุณสมชัยบอกว่าคุณไปอ่านรายงานแล้วจะเห็นพิรุษว่าซากข้าว2โกดังเนี้ยที่เรียงตั้งไว้อย่างสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยผิดปกติทั้งที่กองเก็บไว้นานถึง10 ปีเนี่ยในรายงานของสตงบอกเลยว่าการตรวจนับข้าวทำไม่ได้ในปี 2565 และ 2566 เพราะเหตุผลข้าวเปียกเน่าและล้มกองเพราะฉะนั้นคุณสมชายบอกว่าเมื่อสตงตรวจไม่ได้2 ปี 65 กับ 66 เหตุผลคือข้าวเปียกเน่าและล้มกอง6 พฤษภาคมข้าวกองนี้มาได้อย่างไรเรื่องนี้ต้องพิสูจน์กันให้ถึง DNA ครับใครโกหกใครปาหี่การเมืองความจริงมีหนึ่งเดียวใช่ไหมคือถ้าเราแปลง่ายๆคือสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเขามีหน้าที่ที่จะต้องตรวจสอบการใช้งบประมาณของหน่วยงานราชการทีนี้ข้าวถ้าเก็บไว้จริงๆมันจะต้องมีการจ่ายค่าเก็บรักษาจ่ายค่ารมยาจ่ายทุกอย่างเป็นหน้าที่ของรัฐนะฮะสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินก็ต้องเข้าไปตรวจสอบว่าไอ้ที่คุณจ่ายไปอ่ะลักษณะของการจ่ายลักษณะของข้าวมันอยู่ยังไงปรากฏว่าข้าวเปียกเน่าและล้มกองแล้วมาจากไหนโอ้แต่ดูสภาพนี้มันก็รอดยากอีกอะต่อให้ไม่เปียกเน่าและล้มกองภาพมันก็ฟ้องอ่ะก็สร้างความสั่นสะท้านอ่ะเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะคุณผู้ชมดูเอากันแล้วกันว่าลักษณะแบบเนี้ยมันเป็นข้าวที่เหมาะสมไหมนอกจากคุณสมชายแสวงการแล้วเนี่ยอีกหนึ่งท่านนะคะที่มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook เรื่องของการตรวจสอบข้าว10 ปีก็คือคุณสมชัยศรีสุทธิยากรเนี่ยบอกว่าการตรวจสอบข้าว10 ปีเนี่ยอย่างดร.วีรชัยนะคะที่บอกว่ามีการเอาข้าวมาตรวจเนี่ยทางด้านของก่อนหน้านี้มีคนก็ถามว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมอย่างคุณชัยวัชรงค์เนี่ยมองว่าเป็นไปได้ไหมว่าข้าวเนี่ยที่เอามาตรวจเนี่ยเป็นข้าวจากโกดังสุรินทร์จริงๆนะหรือว่าเอาข้าวมาจากตรงไหนหรือเปล่าคุณสมชัยศรีสุทธิยากรก็เลยบอกว่างั้นขอตอบแบบนี้เป็นข้าวที่คุณภูมิธรรมเนี่ยเอาออกมาจากโกดังแล้วก็ส่งให้กับทีวีแค่บางช่องพิธีกรแค่บางคนแล้วเขาก็มีการส่งต่อไปก็เลยนำข้าวบางส่วนเนี้ยที่ส่งต่อไปเนี่ยจากโกดังตรงเนี้ยให้กับอาจารย์วีรชัยหรือว่าอาจารย์ออสในการตรวจสอบเพราะถามว่าเรื่องของการตรวจสอบเนี่ยที่สุดแล้วนะไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบแล้วพบสารอะฟลาท็อกซินเนี่ยจะมีการตรวจสอบเนี่ยยอมรับได้หรือไม่จริงหรือไม่อย่างไรที่สุดก็ต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติมแต่ว่าที่มันน่าแปลกก็คือว่ารัฐบาลผู้เป็นเจ้าของโกดังในข้าวเนี่ยกลายเป็นว่าไม่สนใจชีวิตประชาชนไม่มีการใช้อำนาจในการสั่งการให้ส่งข้าวไปทดสอบทางวิทยาศาสตร์แล้วหน่วยงานราชการเนี่ยก็ไม่กล้าอาสาตัวเองมาตรวจแต่โยนไปที่กระทรวงพาณิชย์แล้วก็บอกว่ากระทรวงพาณิชย์เนี่ยไม่ได้ส่งไปให้ตรวจเหมือนที่คุณสมศักดิ์เทพสุทินให้สัมภาษณ์ไปคราวนี้ประเด็นเรื่องนี้มันกลายเป็นว่าโยนกันไปโยนกันมาเนี่ยมันก็น่าแปลกว่าทำไมถึงไม่กล้าที่จะมีการตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานใดก็ตามเพราะว่าการตรวจทางวิทยาศาสตร์จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ใช้เวลามากแล้วเงินเนี่ยยิ่งแทบจะไม่ต้องใช้เลยเพียงแค่รัฐมนตรีมีการสั่งการแล้วก็ตรวจสอบผ่านกระบวนการที่มันควรจะเป็นแล้วก็น่าเชื่อถือได้ให้กับพี่น้องประชาชนแค่นั้นเองก็อย่างที่คุณสมศักดิ์ให้สัมภาษณ์ว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ยังไม่ได้มีการสั่งการหรือว่าส่งเรื่องนี้มาเนี่ยยังกระทรวงสาธารณสุขนะครับดังนั้นก็ไม่รู้จะดำยังไงไปคือพูดง่ายๆเนี่ยเขาก็ไปล้วงลูกไม่ได้อะเขาไปล้วงลูกไม่ได้นะครับทีนี้เรื่องนี้ปรากฏว่าล่าสุดครับคุณวิรังรองทัพพรังสีประธานเครือข่ายมหาวิทยาลัยเพื่อการปฏิรูปประเทศโพสต์ข้อความใน Facebook ตอนหนึ่งเนี่ยบอกว่าเช้านี้เนี่ยร้องทุกข์ต่อสภาองค์กรของผู้บริโภคทางช่องทางออนไลน์ขอยับยั้งการประมูลข้าวเก่า10 ปีของรัฐบาลเรียบร้อยแล้วโดยขอให้เลขาธิการสภาองค์กรของผู้บริโภคเนี่ยโปรดดำเนินการเพื่อคุ้มครองและพิทักษ์สิทธิของข้าพเจ้าและประชาชนผู้บริโภคดังนี้ข้อหนึ่งเนี่ยขอให้แต่งตั้งคณะกรรมการประกอบไปด้วยนักวิทยาศาสตร์นักเคมีนักวิชาการด้านต่างๆที่เกี่ยวข้องตลอดจนผู้เชี่ยวชาญด้านการตรวจสอบคุณภาพและมาตรฐานอาหารทั้งจากภาครัฐและภาคประชาชนทำการตรวจสอบคุณภาพข้าวที่รัฐบาลประกาศเนี่ยจะนำออกขายอย่างถูกต้องโปร่งใสตรวจสอบได้ตามหลักเกณฑ์การตรวจระดับสินค้าข้าวเพื่อการส่งออกประกาศให้สาธารณชนเนี่ยทราบด้วยผลการตรวจสอบพร้อมใบรับรองผลการทดลองอย่างเป็นทางการจากคณะกรรมการ2เนี่ยขอยับยั้งการประมูลข้าวเก่า10 ปีของรัฐบาลแก่บริษัทเอกชนกองทัพเพื่อการบริโภคหรือเป็นอาหารสัตว์ตลอดจนจำหน่ายถ่ายทอดถ่ายเทออกจากโกดังไม่ว่าด้วยวิธีการใดๆก็ตามจนกว่าจะได้ผลการทดลองจากข้อแรกมาก่อนข้อ3เนี่ยหากพบว่าการตรวจสอบนั้นเนี่ยข้าวมีคุณภาพดีก็ขอให้องค์การ
ของผู้บริโภคเนี่ยเป็นตัวแทนประชาชนร่วมกับรัฐบาลในการวางแผนกระบวนการประมูล โดยบริษัทที่ประมูลจะต้องระบุเป็นลายลักษณ์อักษรก่อนประมูลว่าจะนำข้าวไปขายอย่างไรปลีกหรือส่งแหล่งที่จะจำหน่ายตรวจสอบประวัติของผู้เข้าร่วมประมูลอย่างเข้มงวดว่ามีศักยภาพพอที่จะบริหารจัดการได้อย่างที่แจ้งไว้หรือไม่กำหนดรายละเอียดป้ายฉลากสินค้าที่ควรต้องชัดเจนโดยละเอียดว่าเป็นข้าวที่ประมูลจากโครงการรับจำนำข้าววันหมดอายุวิธีการหุงและห้ามนำไปผสมกับข้าวที่ได้จากที่อื่นโดยเด็ดขาดและจะต้องมีคณะกรรมการตรวจสอบติดตามดำเนินงานของบริษัทที่ประมูลได้ด้วยว่าจะได้ทำตามรายละเอียดที่กำหนดไว้ครบถ้วนหรือไม่จนกว่าจะขายข้าวที่ประมูลได้หมดข้อ 4 หากพบว่าข้าวเสื่อมสภาพขอคัดค้านการประมูลแม้เป็นอาหารสัตว์แต่หากสามารถนำไปแปรรูปได้ขอให้สภาองค์กรผู้บริโภคเป็นตัวแทนประชาชนร่วมกับรัฐบาลในการวางแผนและติดตามการดำเนินงานเช่นเดียวกับในข้อ 3คือเรียกว่าตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำเนี่ยขอให้องค์การผู้บริโภคเนี่ยช่วยดูแลด้วยนะครับหากพบว่าไม่สามารถทำประโยชน์ได้หรือทำได้แต่ไม่มีผู้สนใจประมูลขอให้สภาองค์กรของผู้บริโภคเป็นตัวแทนประชาชนร่วมกับรัฐบาลในการกำจัดข้าวทั้งหมดที่ค้างอยู่เพื่อความโปร่งใสและต้องไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมครับนี่เรียกร้องนะฮะให้มีการดำเนินการเนี่ยให้มันชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เห็นชัดเจนนะครับคุณภูมิธรรมเองหลังจากที่ไปชิมข้าวล็อตนี้แล้วก็ต้องเรียกว่าเฟดตัวออกจากพื้นที่ข่าวเหมือนกับว่าจะปล่อยให้กระบวนการการประมูลการขายก็ว่ากันไปมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ